กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านพบกับผมบ๊อบบี้โมดิฟายในคลิปนี้นะครับก็ต่อเนื่องจากคลิปที่ซ่อมเกจวัดน้ำมันของ Honda Wave 125นะครับคลิปนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาเปลี่ยนเม็ดไฟอันนี้เป็นไฟเกียร์1เสียนะครับเพื่อนๆไฟเกียร์1กับไฟเกียร์3นะครับแล้วก็เม็ดไฟต่างๆนะครับที่อยู่ข้างในนะครับอาจจะเป็นไฟลงไฟรีนะครับไฟรีหน้าปัดไฟเลี้ยวนะครับก็เดี๋ยวยังไงคงต้องรื้อนะครับให้เพื่อนๆนะครับถอดเรือนไม้ออกจากแฟริ่งนะครับหน้ากากนะครับถอดออกมาก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็ทำการนะครับเปิดฝาครอบออกแล้วก็ขันน็อตนะครับ3ตัวที่อยู่ด้านหลังนะครับ1 2 3อันนี้นะครับผมขันออกแล้วนะครับเพื่อความรวดเร็วแล้วก็ทำการเอาออกมานะครับอย่างนี้จากนั้นนะครับก็ต้องเอาเข็มไม้ออกก่อนนะครับเพื่อนๆนี่ดึงออกเลยจากนั้นก็ง้างกิ๊บล็อก4ตัวแล้วก็กิ๊บล็อกเกจวัดน้ำมันนะครับง้างออกเลยนะครับเพื่อนๆนี่ก็จะเจอกับแผ่น PCB นะครับข้างในก็จะเป็นเม็ดไฟเป็นหลอด LED ทั้งหมดเลยนะครับนี่อันนี้เป็นรอยคราบอะไรไม่รู้นะครับเพื่อนๆในขั้นตอนนี้เราก็จะมาเปลี่ยนเม็ดไฟกันนะครับในเคสนี้นะครับเพื่อนๆผมก็จะเปลี่ยนเม็ดไฟของแผงไม้นะครับทั้งหมดเลยนะครับที่อยู่ในนี้ไม่ว่าจะเป็นเกียร์ว่างเกียร์1 2 3นะครับไฟรีไฟเลี้ยวนะครับเปลี่ยนหมดเลยนะครับเพราะว่านี่ผมได้ทำการสั่งมาแล้วนี่เม็ดไฟ2รุ่นนะครับสีเขียวสีไอบูสีอันนี้เป็นสีวอร์มไว้นะครับขาวออกเหลืองๆนะฮะอันนี้เป็นสีเหลืองอัมพันธ์นะครับนี่จะเปลี่ยนทั้งหมดเลยก็ไปรับชมกันครับอันนี้ผมจะเริ่มจากไฟเกียร์ก่อนนะครับเพื่อนๆไฟเกียร์ว่างนะครับผมจะใช้เป็นสีเขียวก็เอาเม็ดไฟออกก่อนนะครับอันนี้เป็นหัวแรงโมนะครับ มันหักนะครับเพื่อนๆหัวแรงสู้ชีวิตมากออกมาแล้วนะครับก็ใส่เม็ดไฟตัวใหม่เข้าไปก็ก่อนถอดนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมดูขั้วกันด้วยนะครับต่อกันเลยนะครับเพื่อนๆก็20 นาทีผ่านไปนะครับเพื่อนๆก็หัวแรงไม่เป็นใจนะครับก็เลยใช้เวลานานหน่อยนะครับเพื่อนๆอันนี้คือหลอดนะครับหลอดเก่าที่ได้ทำการบัดจีออกนะครับเม็ดไฟตัวเก่านี่ก่อนที่จะไปประกอบทดสอบดูนะครับเราก็ใส่หน้าปัดนะครับแผ่นไม้เข้าไปด้วยนะครับจากนั้นก็มาเสียบปลั๊กนะครับที่เรือนไม้แล้วก็มาดูว่าเม็ดไฟนะครับที่ผมใส่ไปนะครับมีสีสันอะไรบ้างนะครับเพื่อนๆเปิดสวิตช์อันนี้เกจวัดน้ำมันนะครับก็ขึ้นปกติแล้วก็อันนี้ไฟเกียร์ว่างนะครับเพื่อนๆไฟเกียร์ว่างไฟเกียร์1เกียร์2เกียร์3เกียร์4
สว่างมากนะครับสำหรับไฟเกียร์1 2 3 4เพราะว่าผมใช้เป็นสีวอร์มไว้นะครับแล้วก็ไฟหลีนะครับไฟแบ็คไลท์นะครับเป็นสีไอบูแล้วก็ไฟเกจวัดน้ำมันนะครับผมใช้เป็นสีไอบูเหมือนกันนะครับก็จะออกเป็นเขียวๆฟ้าๆหน่อยนะครับเพื่อนๆก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่เจอปัญหาเรือนไมค์ของเวฟ125นะครับไฟเกียร์ไม่ติดหรือว่าไฟสถานะต่างๆไม่ติดนะครับก็สามารถทำตามคลิปได้เลยนะครับส่วนเม็ดไฟนะครับก็มีขายใน Lazada Shopee นะครับมีหัวแรงมีมิเตอร์ก็สามารถเปลี่ยนได้แล้วนะครับเพื่อนๆก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้